สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะนะครับผมวันนี้จะนำเป็นขวดพลาสติกขวดเล็กนะครับของบิ๊กโคล่าครับจะทำเป็นที่ใส่ขี้กบเหลาดินสอครับผมจะได้ไม่ทิ้งเกะกะไปนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นขวดบรรจุภัณฑ์เป็นขวดบิ๊กโคล่านะครับเป็นขวดเล็กครับจะทำเป็นลักษณะสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีบรรจุภัณฑ์เป็นขวดโค้กครับโคคาโคล่าครับผม 1.25 ลิตรนะครับวันนี้จะนำวัตถุดิบตัวนี้นำมาทำเป็นกล่องทิชชู่ตั้งโต๊ะครับโอเคครับ